เจอฝนถล่มนะครับถ้าเป็นหิมะเนี่ยเราสามารถทำงานท่ามกลางหิมะได้แต่ว่าก็เซ็งมากบอกได้เลยว่า อยากจะให้งานมันออกมาดีแล้วก็ตรงนี้เราก็จะปลูกมะนาวอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับครบทุกรสฝนตกแดดออกนกกระจอกบินเข้ารังนะครับสวัสดีครับผมทักจากทักสตอรี่นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านในเมืองนิชิวากินะครับวันนี้ผมมาพร้อมกับความชุ่มฉ่ำของสายฝนผมเดินทางมาที่นี่ก็จะมาเคลียร์พื้นที่รอบบริเวณตัวบ้านแล้วก็โรงงานนะครับคราวที่แล้วเราทำไม่สำเร็จนะครับในการเอาหินมาโรยหน้าดินเพื่อไม่ให้หญ้านั้นเกิดขึ้นมาเราก็ต้องปูพลาสติกคลุมดินไว้นะครับแล้วก็เอาหินมาโรยทับอีกทีหนึ่งและช่วงเวลานี้ฝนตกการเดินเข้ามาในโรงงานก็จะยากลำบากเพราะว่าดินเวลาเขาเจอฝนไปเนี่ยมันจะเหนียวมากนะครับสำหรับดินที่ญี่ปุ่นวันนี้เราจะใช้แมคโครนะครับในการเกลี่ยหินแล้วก็กดทับอีกทีหนึ่งก็หวังว่างานจะสำเร็จรุ่ล่วงนะครับวันนี้ตรงกับวันที่1 พฤษภานะครับเป็นต้นเดือนนะครับเป็นช่วงวันหยุดยาว Golden Week ของชาวญี่ปุ่นหรือเรียกสั้นๆว่า GW นะครับก็จะหยุดยาวประมาณ10 วันนะครับแล้วแต่บริษัทนะครับบริษัทไหนหยุดเยอะก็10 วันหยุดน้อยก็3-4 วันนะครับแล้วแต่วันนี้เราไม่หยุดนะครับเราจะเดินทางมาทำงานไม่ใช่จะเดินทางครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่ทำงานนะสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเดือน6จะพาคนนี้ไปไหว้ครูมวยโชว์ที่เชียงใหม่สวัสดีครับสวัสดีครับคนนี้ก็จะแต่งตัวเป็นสมุไรพ่อลูกอ่อนเปิดตัวนักมวยที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับนี่คือทีมงานคุณภาพจากเกียวโตก็บรรยากาศภายในโรงงานก็สะอาดนะครับแต่ว่าเห็นไหมครับสิ่งที่ผมจะต้องทำก็คือนี่เลยหลังคาด้านบนครับฝนตกมาหนักมากพอตกมาหนักเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าจุดรั่วเนี่ยตรงไหนมันชัดเจนมากนะครับคือตรงนี้เลยซึ่งจะต้องทำการแก้ไขโดยด่วนครับก็ใช้เงินค่อนข้างจะเยอะนะในการซ่อมแซมหลังคานะครับแต่เป้าหมายเราวันนี้นะครับนี่ครับด้านหลังซึ่งทำไปแล้วก็ยังไม่เสร็จดีนะครับวันนี้ก็จะทำให้สำเร็จนะครับพอมีหินลงมาเนี่ยความสะอาดหรือว่าการเดินมันก็จะไม่มีดินมาติดรองเท้าของเรานะครับซึ่งผมจะโรยด้วยหินราคาถูกแบบนี้ไปก่อนพอทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์ผมก็จะซื้อหินเกล็ดที่มีความสวยงามเหมือนกับวัดในญี่ปุ่นที่เขาจะโรยหน้าดินเต็มไปด้วยหินซึ่งจะสวยมากนะครับแต่ตัวเนี้ยเรายังไม่สามารถทำได้ต้องทำงานทุกอย่างให้เสร็จก่อนนะครับรีโนเวทแล้วก็สร้างสถานที่ในการปิ้งย่างทำบาร์บีคิวแล้วก็ทำบ้านหลังน้อยสำหรับเป็นบ้านพักนะครับบ้านพักส่วนตัวของผมนะครับก็จะทำตรงนี้แล้วก็มีอ่างอาบน้ำออนเซ็นนะครับเราก็กันพื้นที่ไว้เราจะไม่เอาหินมาลงอย่างที่ผมเรียนไปคลิปที่แล้วกฎระเบียบญี่ปุ่นถ้าเราจะสร้างบ้านห้ามมีหินโรยหน้าจะต้องเป็นดินชั้นดินเพียวๆนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านนี้นะครับด้านนี้ก็เป็นหลุมขี้เก่านะครับเราก็ถมไปละ
แต่โซนนี้เราจะยังไม่ทำอะไรนะครับ อย่างที่ผมเรียนไป เราจะต้องรอให้บริษัท ที่เขาจะมาติดตั้งท่ออุจจาระท่อน้ำทิ้งนะครับมาติดตั้งก่อนเราถึงจะสามารถปรับหน้าดินตรงนี้ ก็เรียกได้ว่างานไม่สามารถทำได้ตามที่ใจเราต้องการนะครับ เราจะต้องรอนะครับรอและก็รอ เพื่อให้งานของเราเดินตามขั้นตอนนะครับ ส่วนภายในตัวบ้านนะครับก็อย่างที่ได้ชมไปก็เป็นส่วนของการแกะกระดาษตรงประตูบานเลื่อนเก่าสไตล์ญี่ปุ่นโบราณออกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยตรงนี้เราทีแรกว่าเราจะตั้งใจเราจะขัดทำความสะอาดแต่ทีนี้เราก็คิดไปคิดมาถ้าเราทำความสะอาดก่อนเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหาเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำการปูพื้นอาจจะเจอฝุ่นเจออะไรเกิดขึ้นมาดังนั้นการทำความสะอาดรอบตัวบ้านแบบบิ๊กคลีนนิ่งเนี่ยเราจะทำหลังจากที่เราปูพื้นเสร็จแล้วก็ตกแต่งผนังทาสีใหม่ให้เรียบร้อยนะเราก็จะทำบิ๊กคลีนนิ่งอีกรอบหนึ่งสำหรับผนังกระจกตรงนี้นะครับถ้าทำตัวนี้ผมมองว่างานมันจะไม่เสร็จสมบูรณ์แล้วก็จะเป็นการทำงานซ้ำซ้อนนะครับดังนั้นขั้นตอนการทำงานเนี่ยเราจะต้องมีการวางแผนนะครับลำดับการทำงานให้ชัดเจนไม่งั้นเราก็จะกลายเป็นว่าเราจะทำงานซ้ำซ้อนไม่จบไม่สิ้นนะครับนี่ผมเห็นนกบินมาแถวบ้านผมบ่อยนะครับผมก็เลยนี่ครับซื้อบ้านนกก็กดมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ซื้ออาหารนกมาวางไว้ไม่รู้ว่าเขามากินหรือเปล่านะครับเพราะว่าอาหารนกก็ยังอยู่นะครับก็เดี๋ยวต้องสร้างความสัมพันธ์ทำไมติสไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมไม่ได้ซื้อหลังเดียวนะผมซื้อมา2 หลังวางตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับก็อยากให้เป็นธรรมชาตินะครับก็ยังมีอาหารหลงเหลืออยู่นะครับไม่รู้ว่าเขามาเจออาหารของผมหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็เห็นเป็นมดนะครับที่มากินแทนนะครับวันนี้บรรยากาศสดชื่นนะครับมาพร้อมกับสายฝนอุณหภูมิอยู่ที่15 องศานะครับก็ยังหนาวเย็นนะครับแต่ก็ไม่ถึงขั้นที่จะทำให้รู้สึกว่าทำงานไม่ได้แบบหนาวอะไรเงี้ยก็กำลังดีนะกำลังดีครับส่วนหินก็สวยงามนะครับบางส่วนก็มีต้นหญ้าโผล่ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับตรงรอยต่อของพลาสติกผ้าใบที่เราปกคลุมดินไว้นะครับนี่ครับก็ยังมีโผล่ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยจัดการรอให้เขาโตกว่านี้อีกหน่อยจะได้ถอนทั้งรากและโคนขึ้นมานะด้านหน้าโซนนี้ก็คงต้องปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ไปก่อนเพราะว่าถ้าทำแล้วมันคงไม่เสร็จเขาจะต้องมาขุดดินอีกรอบหนึ่งเพื่อวางท่อน้ำทิ้งท่ออุจจาระนะครับก็ต้องปล่อยไว้แบบนี้ดีลงานไว้เขาจะเข้ามาทำให้ผมประมาณต้นเดือน6 มิถุนายนนะครับเดือน7ต้นเดือนผมก็จะมาพักที่นี่เพื่อที่จะลงมือรีโนเวทแบบ100%เต็มนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเดือนหนึ่งเราก็จะเดินทางมาทำได้ประมาณ4 วันซึ่งมันน้อยมากและงานของเรายังเหลืออีกเยอะนะครับที่จะต้องเร่งทำนะครับวันนี้น้องมิเนียนของผมก็น่าสงสารนะครับตากแดดตากฝนตากหิมะตากลมนะครับก็ถือว่าเป็นรถที่มีความอดทนมากเดี๋ยวเราจะต้องสร้างที่จอดรถให้เขานะครับดูแล้วก็สงสารนะครับก็ต้องจอดไว้ตรงนี้ก่อนเพราะว่างานของเรายังไม่เสร็จคลิปที่แล้วผมตั้งใจจะปลูกต้นมะนาวแล้วก็ต้นส้มก็ไม่สามารถปลูกได้นะเพราะว่าเรายังเคลียร์หน้าดินไม่เสร็จนะครับนี่ครับดอกไม้สวยงามนะครับเดือนนี้เป็นช่วงเวลาของเขาเลยล่ะเป็นดอกไม้ที่ผมชอบมากๆตามร้านขายดอกไม้กิ่งไม้ประดับช่วงเวลานี้จะเต็มไปด้วยดอกไม้ชนิดนึงนะครับคนญี่ปุ่นนิยมไปตัดไปใส่แจกันนะครับประดับตามร้านเสริมสวยร้านอาหารนะครับสวยมากดูต้นมะกรูดนะครับต้นนี้นะครับเคยรีวิวไปละเขามีอยู่3 กิ่ง3 นางตายไป2 นางนะครับตายต้นใหญ่ด้วย แต่ว่าต้นเล็กนางสุดท้ายไม่ตายนะครับเขาผลิใบออกมาอย่างสวยงามก็ถือว่ารอดตัวไปถ้าเมื่อไหร่รากเขาลงดินแน่นอนว่าเขาจะเติบโตอย่างรวดเร็วใช่ไหมครับรีวิวอีก1 ต้นนะครับต้นนี้ก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับก็มีบางกิ่งที่แห้งตายไปนะครับตามสภาพแต่ว่าโดยรวมแล้ว 80% ถือว่ารอดนะครับ
ก็ต้องประคบประหงมอย่างดีนะครับสำหรับปีนี้ ช่วงเวลานี้อากาศยังไม่ร้อนนะครับมีฝนตกตลอดเดือน5เดือน6ฝนตกเยอะแต่เข้าเดือน7เดือน8ที่นี่จะแรงมากแล้วก็ร้อนสุดๆดังนั้นจะต้องดูแลเอาใจใส่อย่างดีนะครับเพื่อให้เขาผ่านฤดูกาลแรกไปให้ได้ให้เขาลงรากเสร็จถ้ารากเขาลงดินเมื่อไหร่เราก็จะปลอดภัยนะครับมั่นใจว่าเขาจะไม่ตายนะครับโอเคครับเดี๋ยวขอตัวไปต้มมาม่ากินก่อนตามสูตรซึ่งอากาศยังหนาวเย็นนะครับกินมาม่าร้อนๆก่อนเริ่มทำงานก็จะทำให้เรารู้สึกดีนะครับ The light is thin and sharp. It cuts across the clearing. I see their ears twitch first. Brown skin against the bark. My knees are heavy in the grass. สำหรับกองหินที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นหินที่ผสมกับคอนกรีตนะครับเขาจะเซตตัวได้ดีเมื่อเจอน้ำฝนนะครับแต่ข้อเสียก็คือเวลาเราเหยียบลงไปมันก็ยังทำให้รองเท้าเราเลอะอยู่นะครับดังนั้นผมจะซื้อหินมาโรยทับหน้าอีกรอบหนึ่งเพราะว่าถ้าเป็นหินราคาจะสูงนะครับสำหรับหินผสมคอนกรีตราคาจะถูกอยู่ที่ดัมละ 6,600 เยนนะครับถ้าเป็นหินก็จะอยู่ที่ดัมละ14,000 เยนนะครับราคาค่อนข้างจะแตกต่างดังนั้นผมจะใช้หินผสมคอนกรีตซึ่งมีราคาถูกกว่าเกลี่ยโรยหน้าดินให้เรียบร้อยก่อน1ชั้นจากนั้นเราก็จะซื้อหินมาโรยด้านหน้าอีกรอบหนึ่งก็จะเซฟเงินไปได้เยอะนะครับสำหรับวิวภูเขาด้านหลังบ้านก็จะสวยงามมากนะครับช่วงเวลานี้ใบไม้สีเขียวอ่อนๆกำลังผลิออกมาตัดกับสีเขียวแก่ของต้นสนมันสวยมากนะครับสวยราวกับภาพวาดนะก็สามารถดื่มด่ำความสวยงามทางธรรมชาติได้นะถ้าใครมาพักที่นี่รอบตัวบ้านผมก็จะเต็มไปด้วยภูเขานะครับซึ่งเดือน4เดือน5เป็นช่วงเวลาที่ภูเขาในญี่ปุ่นนั้นสวยมากๆ
การทำงานวันนี้ค่อนข้างจะยากลำบากนะครับ เพราะว่าเมื่อวานฝนตกหนัก และช่วงเช้าก็ตกหนักรถเราบรรทุกหินมาไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่ด้านในได้นะครับ เพราะว่าติดลม ดังนั้นเราจะต้องพยายามใส่หินตรงด้านหน้าก่อนนะครับ ก็เซ็งมากบอกได้เลยว่า อยากจะให้งานมันออกมาดีแล้วก็สวยงามนะครับ แต่วันนี้เราเจออุปสรรคคือดินน่ะมันเหนียวมากแล้วก็รถบรรทุกหินไม่สามารถทำงานได้100%เต็มนะครับโอเคฮะเหนื่อยแค่ไหนลำบากแค่ไหนเราก็จะพยายามทำออกมาให้ดีที่สุดนะครับตรงด้านหน้าก็บอกได้เลยนะฮะว่าเหนียวมากนะดินโซนนี้นะครับดูครับหลังจากที่เอาหินผสมคอนกรีตลงชุดแรกก็ต้องปล่อยทิ้งไว้ให้ดินมันเซ็ตตัวแล้วก็ปรับหน้าดินให้เรียบเสมอกันจากนั้นก็รอวันที่ฝนไม่ตกนะครับก็จะเอาหินที่มีความสวยงามราคาก็จะแพงกว่ามาโรยปิดทับหน้าอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ก็ต้องทนทำงานแบบทุรักทุเลไปก่อนช่วยไม่ได้นะครับเราไม่สามารถกำหนดวันเวลาไม่ให้ฝนตกได้นะครับชั่วโมงนี้ฝนก็ตกบ่อยมากและตัวนี้รถเราก็ติดลมนะครับ ก็ยากลำบากมากวันนี้มีแต่ปัญหาและอุปสรรคนะครับตอนนี้รถดำของเราก็รอดพ้นจากการติดลมนะครับจากการช่วยเหลือของรถแมคโครนะฮะ
หมดเลยครับ ณเวลานี้ฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับ ต้องหยุดพักเที่ยงก่อนนะครับ ได้เวลาอาหารเที่ยงพอดีนะครับโอ้โหสุดยอดมาก สำหรับเมนูมื้อเที่ยงวันนี้เป็นต้มส้มไก่นะครับปีกไก่บนน่องไก่บนหรือเปล่า ครับ ปีกไก่บนนะครับ ปิดครับ ก็เป็นเมนูที่เชฟอรุณชื่นชอบนะครับ ผมมีหน้าที่กินเขาทำอะไรให้กินก็ต้องกินนะครับ พักเที่ยงเสร็จแล้วจะเริ่มทำงานนะครับ แต่ว่าอย่างที่เห็นนะครับ เจอฝนถล่มนะครับ ถ้าเป็นหิมะเนี่ยเราสามารถทำงานท่ามกลางหิมะได้ แต่ว่าถ้าเป็นฝนเนี่ยโอ้โหลำบากครับ ไม่สามารถทำงานท่ามกลางสายฝนได้นะเพราะว่าเสื้อไม่ได้เอามาเปลี่ยนนะมีแค่คนละชุด ถ้าทำงานท่ามกลางสายฝนก็จะต้องเปียกแน่นอนวันนี้ เพราะว่าไม่ได้เตรียมเสื้อกันฝนมาด้วยนะครับ ก็ต้องรอนะครับ ก็หวังว่าวันนี้จะเสร็จนะครับ น่าจะเหลืออีกประมาณ1 ดำนะสำหรับหินที่เราสั่งมา ก็น่าจะเพียงพอกับโซนด้านหน้าของยิมนะครับโซนนี้ครับก็ตอนนี้ยังไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ ต้องรอให้ฝนหยุดตกก่อน ก็ไม่รู้ว่าจะหยุดตกหรือเปล่า ก็ต้องลุ้นดูนะครับ ตอนนี้ฝนก็ยังไม่หยุดตกนะครับ เราไม่มีทางเลือกก็จำเป็นต้องลุยฝนนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันทำเท่าที่เราสามารถทำได้ในวันนี้นะครับ
ำงานได้แป๊บเดียวฝนก็ตกลงมาอีกนะครับวันนี้มีอุปสรรคค่อนข้างจะเยอะนะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวจะปลูกต้นมะนาวกับต้นส้มนะครับเพราะไหนๆฝนก็ตกเยอะละจัดการปลูกเลยนะครับวัดดวงว่าเขาจะรอดหรือเปล่าและตอนนี้เราก็พักเบรกหนีฝนอีกแล้วนะครับตอนที่ผมมาทำงานในช่วงฤดูหนาวต่อให้หิมะตกหนักแค่ไหนเราก็ยังฝืนทำได้นะครับเพราะว่าเสื้อผ้าเราจะไม่เปียกนะครับแต่ว่าเป็นฝนมันฝืนไม่ได้นะครับ แล้วก็อากาศที่ญี่ปุ่นยังหนาวอยู่มากนะครับถ้าเสื้อผ้าเปียกฝนโอ้โหมันจะเพิ่มความหนาวเย็นให้กับเราเป็นอย่างมากดังนั้นเราต้องหยุดพักก่อนนะครับเหล็กนิดเดียวนะครับสำหรับการปรับหน้าดินโซนด้านหน้าของโรงงานนะครับแล้วก็หินทับเข้าไปมันก็คงยังไม่เสร็จสมบูรณ์ 100% เต็มนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าด้านหน้าโซนนี้นะครับยังต้องรอนะครับรอการติดตั้งท่อระบายอุจจาระท่อระบายน้ำเสียนะครับก็แผนของผมก็น่าจะเริ่มทำทุกอย่างเสร็จสิ้นน่าจะประมาณเดือน7 กรกฎาคมนะครับเพราะว่าเดือน5เขายังไม่เข้ามาทำให้นะครับต้องรอเดือน6ช่วงปลายเดือนผมก็กลับประเทศไทยนะครับจะกลับมาอีกทีก็ต้นเดือนกรกฎาคมคิดว่าเดือนกรกฎาคมน่าจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับสำหรับการปรับพื้นดินตรงโซนนี้นะครับนี่คือผลงานของพวกเราในวันนี้นะครับทำงานแบบทุลักทุเลนะครับด้านหลังโรงงานก็สามารถเกลี่ยหน้าดินนะครับแล้วก็เอาหินทับเป็นหินที่ผสมคอนกรีตนะครับเป็นชั้นแรกจากนั้นก็จะซื้อหินที่มีความสวยงามมาโรยหน้าอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าหินผสมคอนกรีตเวลาเราเหยียบมันก็ยังมีสิ่งสกปรกติดเท้าเราอยู่นะครับแต่ว่าถ้าไม่ใส่หินคอนกรีตลงไปนะถ้าเราหินที่มีความสวยงามมาลงก็จะใช้งบประมาณค่อนข้างสูงนะครับก็เป็นการวางแผนที่เจ้าของขายหินเขาแนะนำมานะครับว่าใช้หินผสมคอนกรีตเกลี่ยหน้าดินปิดทับชั้นแรกนะครับแล้วชั้นที่2ก็ค่อยใช้หินที่มีความสวยงามปิดทับอีกทีหนึ่งก็จะประหยัดเงินได้เยอะนะครับก็เป็นคำแนะนำของบริษัทขายหินขายดินขายทรายนะครับโซนด้านหน้าเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าเสร็จหรือยังนะฮะโซนด้านหน้าก็เละเทะนะครับเพราะตรงนี้มันเป็นแอ่งกระทะเก่าดินจะค่อนข้างเละแล้วก็มีน้ำขังอยู่นะครับก็ต้องรอให้ดินหินมันเซ็ตตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะเอาหินที่มีความสวยงามมาปิดทับก็น่าจะดีกว่าเดิมนะครับตอนนี้ด้านหน้าก็สามารถบรรลุเป้าหมายนะครับในการปิดทับหน้าดินด้วย
หินผสมคอนกรีต ตอนนี้นายช่างอรุณกำลังปลูกต้นอะไรเอ่ย ต้นมะนาวนะครับ ผมไม่ชอบทำงานวันที่ฝนตกนะครับ มันเปียกชื้นแล้วก็แฉะไปหมดฮะมันไม่สนุกนะครับทำงานตอนที่มีหิมะตกหนักแล้วก็มีความหนาวเย็นก็สะดวกสบายกว่านะครับ ถึงแม้ว่าจะหนาวแต่ว่าก็ไม่ต้องเปียกชื้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาวันที่มีฝนตก ก็อย่างที่เห็นนะครับ งานก็สำเร็จรุ่ล่วงไปนะครับ ด้านหลังก็เอาหินมาใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สวยงามขึ้น โซนหน้าบ้านวันนี้ก็เหมือนกับบวกควายเลยนะครับ โอ้โหแบบเละเทะคือดินญี่ปุ่นเวลาเขาเจอน้ำนี่มันมีความเหนียวมากเลยนะครับ ผมถึงไม่แปลกใจที่ชาวญี่ปุ่นเขาสร้างบ้านด้วยดินเหนียวนะครับ คือมันเหนียวจริงๆได้ผสมกับต้นข้าวอีกทีโอ้โหแข็งแกร่งนะครับ ดูจากบ้านดินที่เขาทำเป็นคูระที่เก็บของหรือว่ากำแพงบ้านนะครับ เป็นภูมิปัญญาของชาวญี่ปุ่นที่สุดยอดมากเดี๋ยวฤดูกาลนี้ผมก็จะทำการซ่อมแซมนะครับ ซ่อมแซมกำแพงบ้านของผมที่เป็นดินนะครับ ตรงนี้เราก็จะปลูกมะนาวอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับก็เลือกมาอย่างละหนึ่งสายพันธุ์นะครับปลูกแค่2 ต้นก็พอนะก็น่าจะประมาณนี้ คงไม่ปลูกอะไรมากไปกว่านี้ละขี้เกียจตัดกิ่งแล้วก็ดูแลครับ เดี๋ยวรอให้หาสถานที่ที่แบบทำบ้านสวนได้จริงๆค่อยจัดการแบบเป็นสวนเลยนะครับตอนนี้ก็ปลูกพอให้ได้กินนะครับสำหรับต้นมะนาวต้นมะกรูดดูแล้วก็น่าจะเอาลงแค่2 ต้นพอนะครับอีก1 ต้นที่ผมมีอยู่ที่บ้านก็จะเก็บไว้เอาไปปลูกในสถานที่ใหม่นะครับถ้าผมสามารถหาฟาร์มหรือว่าสถานที่ที่กว้างใหญ่พอที่จะทำฟาร์มได้ใกล้ๆกับตัวจังหวัดโอซาก้าผมก็จะเอาไปปลูกที่นั่นนะครับสำหรับต้นมะกรูดอีก1 ต้นนะครับตอนนี้ก็ตัดสินใจเอาลงที่นี่2 ต้นก็น่าจะเพียงพอสำหรับการเก็บเอาไปทำอาหารแล้วก็สามารถเก็บไปให้น้องๆครูมวยเอาไว้ทำอาหารได้นะครับレモンがそうジャンボリじゃジャンボレモン ผมทักจากทักสตอรี่ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมแล้วเจอกันคลิปต่อไปวันนี้ต้องกลับโอซาก้าแล้วเจอทุกรถนะครับฝนตกแดดออกนกกระจอกบินเข้ารังนะครับท่านผู้ชมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ The light is thin and sharp. It cuts across the clearing. I see their ears twitch first.
brown skin against the bark. My knees are heavy in the grass. I'm trying not to break a branch. You are sleeping in the tent. You are sleeping in the tent while I am counting breaths. Don't let them hear us breathe. Don't let them hear us breathe. The small one has white spots, like salt spilled on the floor, like salt spilled on the floor. He steps into the ice of the creek, hooves sounding like cracking bone. The cold moves up my legs, it settles in my chest, a quiet kind of ache I can't explain to you. Don't let them hear us breathe. Don't let them hear. Don't let them hear us breathe. The sun is rising now, but it isn't warm yet. Stay very still, stay very still, just stay very still. The light is thin and sharp, it cuts across the clearing. I see their ears twitch first, brown skin against the bark. My knees are heavy in the grass.